อิหร่านยอมรับแล้วกองทัพพลาดเผลอยิงเครื่องบินยูเครนโดยไม่ได้ตั้งใจทางการอิหร่านได้ประกาศว่ากองทัพอิหร่านยอมรับความผิดพลาดจากการที่เผลอยิงเครื่องบินโบอิ้ง 737-800 ของสายการบินยูเครนตกจนเป็นสาเหตุที่มีผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งลำ 176 ชีวิตแถลงการจากทางการอิหร่านได้รับการเปิดเผยผ่านสถานีโทรทัศน์ ISNA ในช่วงเช้าของวันนี้ 11 มกราคม โดยระบุว่าเหตุยิงเครื่องบินยูเครนตกนั้นมาจากความผิดพลาดของมนุษย์และฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดครั้งนี้จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดรวมถึงรัฐบาลอิหร่านได้กล่าวแสดงความเสียใจและขอโทษต่อครอบครัวเหยื่อผู้เสียชีวิตทั้งที่เป็นชาวอิหร่านและผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติบนเครื่องก่อนหน้านี้อิหร่านได้ปฏิเสธรายงานที่ระบุว่ามีเครื่องบินโดยสารถูกยิงด้วยจรวดมิสไซล์ใกล้กับกรุงเตหะรานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงของปฏิบัติการตอบโต้สหรัฐซึ่งภายหลังเหตุเครื่องบินตกสำนักการบินพลเรือนอิหร่านประกาศว่าจะไม่ส่งกล่องดำทั้ง2 กล่องให้กับบริษัทโบอิ้งของสหรัฐเพื่อสอบสวนการตกแถลงการของฝ่ายทหารอิหร่านระบุว่าเครื่องบินยูเครนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอากาศยานของฝ่ายศัตรูเนื่องจากได้บินมุ่งหน้าไปยังที่ตั้งของฐานบัญชาการของกองกำลังปฏิวัติอิหร่านซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวทหารอิหร่านอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดท่ามกลางความตึงเครียดขั้นสุดกับสหรัฐด้วยสภาพเช่นนี้จากความผิดพลาดของมนุษย์และการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจส่งผลให้เครื่องบินถูกโจมตีอิหร่านขอโทษสำหรับเหตุอันเศร้าสลดดังกล่าวรวมถึงจะอัปเดตระบบป้องกันใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในอนาคตฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบจะถูกส่งไปพิจารณาความผิดยังศาลทหารและจะต้องรับโทษต่อไปสำหรับเครื่องบินโบอิ้ง 737-800 ของสายการบินยูเครน International Airlines เที่ยวบิน PS752 บินขึ้นจากท่าอากาศยานกรุงเตหะรานช่วงเวลา 6:12 น.ตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมามุ่งหน้าไปยังกรุงเคียฟของยูเครนได้ประสบเหตุตกหลังบินขึ้นจากสนามบินเตหะรานได้เพียงไม่กี่นาทีมีผู้โดยสารบนเครื่อง 167 คนจำนวนนี้เป็นพลเมืองอิหร่านมากที่สุดถึง 82 คนตามด้วยแคนาดา 63 ยูเครน 11 สวีเดน 10 อัฟกัน 4 ชาวเยอรมันและอังกฤษประเทศละ 3 รายช่วงเวลาที่เครื่องบินออกจากสนามบินเตหะรานเป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยที่อิหร่านมีปฏิบัติการยิงมิสไซล์จำนวนหลายสิบลูกโจมตีฐานทัพของสหรัฐ2 แห่งในอิรักก่อนหน้านี้ 10 มกราคมสำนักข่าว CBS ของสหรัฐได้อ้างแหล่งข่าวเป็นเจ้าหน้าที่สำนักข่าวกรองสหรัฐพบหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวตกเพราะอาจถูกลูกหลงจากมิสไซล์ของอิหร่านโดยระบบดาวเทียมสอดแนมของสหรัฐได้ตรวจจับสัญญาณอินฟราเรดของการยิงขีปนาวุธ2 ลูกก่อนที่จะมีการระเบิดตามมาซึ่งข่าวกรองสหรัฐเชื่อว่าระบบขีปนาวุธอิหร่านอาจเข้าใจผิดคิดว่าเครื่องบินโดยสารดังกล่าวเป็นเครื่องบินรบของสหรัฐเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดของแคนาดาซึ่งแถลงยอมรับว่าจากข้อมูลข่าวกรองเชื่อว่าสาเหตุเครื่องบินตกมาจากจรวดมิสไซล์ของอิหร่านด้านนายจาวัด ซารีฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิหร่านได้ทวิตข้อความแถลงการระบุว่าเป็นวันอันน่าเศร้าข้อสรุปเบื้องต้นของการตรวจสอบภายในโดยกองกำลังอิหร่านพบเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ในช่วงเวลาวิกฤตที่เกิดจากการเผชิญหน้ากับสหรัฐจนนำไปสู่ความสูญเสียอันเศร้าสลดรัฐบาลอิหร่านขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งขอโทษและแสดงความเสียใจต่อประชาชนของเราต่อครอบครัวของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อทั้งหมดรวมทั้งต่อครอบครัวของพลเมืองต่างชาติที่ได้รับผลกระทบขอขอบคุณข้อมูลจาก Post Today ค่ะهواپیما آتیش گرفته شهریار فردوسیه بسم الله الرحمن الرحیم خدای خود کمک کن
زنگ بزن آتیشش